ผมสำรวจความเสียหายครับหลังจากพายุได้สงบลงคอกไก่ยังอยู่บ้าน2 ชั้นยังอยู่หลังคายังอยู่นะครับสำรวจคอกพี่เด่นอ้าวหลังคาเพิ่งนี่ครับหลังคาคอกวัว ไปแล้วไม่เหลือต้นย่างหักไปนึงเลยพังเลยคอกหัวผมแข่งเรือพังเลยคอกหัวพายุถล่มคุนหารครับนี่ครับคอกวัวจะอยู่ยังไงเนาะวัวพังแล้วสังกะสีไปหมดบ่เหลือผมอยากแล้วน้องมัวไม่มีหลังคาอยู่แล้วหลังคาเปิดนี่ครับไปหมดแล้วหลังคาบนเรือเลยครับข้างหลังนอนตากฝนแน่น้องงัวสังกะสีในบ้านยังมันจะออกเนาะก็กักอยู่เนาะไม่มีอะไรฟังเลยว่าแต่จะเอาเหมือนกันว่าแขนมันสั่นปั๊บเลยว้ายอยู่วะนี่ปัญญางลมครบว้ายประเมินค่าเสียหายห่วยไม่แล้ววันนี้รอบสองแน่นะโอ้ยไม่แล้วรอบสองครับกลัวผมยังไม่ได้เอาเข้าครอบกลัวเริ่มกลัวแล้วไปแล้วต้องว่านี่ครับไปหมดแล้วนี่ไม่แล้วรอบสองนี่เห็นครับสังกะสีหญ้าฟางกระเปียกโอ้ยสังกะสีไปใกล้แห้งโอ้ยการกระทั่งกระเบื้องเปิดบ้านนะบ้านฟังเหมือนกันนี่ครับโอ้ยสังกะสีอยู่ตรงหน้าสังกะสีตามสังกะสี
ำรวจบ้านผมอีกรอบๆหนึ่งครับโน่นไปแล้วสังกะสีรู้ทางบ้านเป็นยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนอนเกลื่อนอยู่ทุ่งนาเลยสังกะสีตัวคอไก่ยังอยู่ดีครับผมสำรวจรอบๆบ้านปรากฏว่าชั้น2ก็ยังอยู่ต้นยางโค่นไปต้นหนึ่งครับลบไปต้นหนึ่งยังอยู่ครับต้นยางโค่นไป1 ต้นครับต้นยางเสียดายมากครับกำลังเปิดเกตต้นใหญ่แล้วโอ้ต้นใหญ่แล้วยังล้มได้เลยว้าวตกไป1 ลำตกมา1 ลำจุฬาครับต้นยางเพิ่งเปิดกรีดได้1 ปีครับผมล้มแล้ว1 ต้นเสียดายมากครับพันยอดดำครับต้นยางยอดดำมาเลยต้นยางก็ยังอยู่ครบล้มไป1 ต้นเอางัวเข้าคอกก่อนละมวยยังเกมมวยไปเข้าคอกเอาเข้าก่อนครับคนเริ่มซาลงแล้วไปครับครอบครัวพังหมดเลยไปเอาไปอีกแล้ว
เฮ้ยไปไปโดนพายุถล่มมาไม่ถึง10 นาทีพังหมด เตียงกับหายหมดละของหัว เมืองว่านี่แทงบ่แทง อันนี้ลมซื้อเหล็ก โอ้ยในบ้านมันพังหมดแล้วบ่ บ้านหลังคาออกแล้ว เพิ่งหมดแล้ว คุยว่ากำลังมุดออกเมืองว่าแห้งบ่แห้งตัวนี้มันนักทำได ลมได้ซื้อ ก็